สวัสดีค่ะใครๆเข้าครัววันนี้นะคะจุ๊บได้เอาเมนูมัทฉะโอรีโอทาร์ตมาฝากเพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบค่ะทำง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมสำหรับเมนูชาเขียวทาร์ตมีดังนี้ค่ะไข่ไก่แป้งอเนกประสงค์ผงคัสตาร์ดเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่2กันเลยค่ะนมจืดเนยน้ำตาลทรายผงมัทฉะเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่3กันเลยค่ะวิปปิ้งครีมน้ำเปล่าโอรีโอบดหยาบเนยเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวมัทฉะโอรีโอทาร์ตกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะจุ๊บก็จะใช้เป็นโอรีโอบดค่ะกับเนยจืดเนยอันนี้จุ๊บได้ละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่ละลายในไมโครเวฟค่ะประมาณ40 วิเนาะแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆเอาเนยออกมาจากตู้เย็นแบบแข็งๆเลยอะค่ะอาจจะต้องเพิ่มเวลาหน่อยอันดับแรกก็เดี๋ยวจุ๊บเอาตัวโอรีโอใส่ในถ้วยนี้แล้วก็ผสมเนยลงไปเลยค่ะในตัวนี้นะคะจุ๊บจะใช้เนยค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าเราจะทำเป็นทาร์ตแล้วตัวโอรีโอค่ะมันจะคลุมขึ้นมาถึงข้างบนเลยดังนั้นเราจะต้องกดมันให้แน่นนะคะเราเลยจะต้องให้ตัวโอรีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนช่ำๆหน่อยนั่นเองแล้วก็คลุกเคล้ากันให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะพอได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาตัวนี้ไปใส่พิมพ์ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจุ๊บก็ได้เตรียมพิมพ์เอาไว้นะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์แบบดึงก้นได้ด้วยเพราะว่ามันจะง่ายต่อเวลาเราดึงมันออกมาแล้วก็ใส่ตัวคุกกี้อันนี้ไปเลยกดเขาให้แน่นๆเลยนะคะค่ะจุ๊บก็ได้กรุตัวทาร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาเข้าช่องฟรีซนะคะให้มันเซ็ตตัวค่ะประมาณ30 นาทีค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำไส้คัสตาร์ดกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวไส้คัสตาร์ดชาเขียวกันเลยค่ะวิธีทำไส้คัสตาร์ดนะคะจุ๊บจะต้มนมกับวิปปิ้งครีมให้ร้อนแต่ว่าร้อนไม่ต้องร้อนมากค่ะเป็นแค่อุ่นๆก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจุ๊บจะใส่ลงไปในหม้อเลยเปิดไฟอ่อนนะคะพอมันร้อนแล้วอะค่ะจุ๊บค่อยใส่มันลงในพวกไข่แดงแล้วก็จุ๊บก็ได้เตรียมอีกถ้วยหนึ่งไว้สำหรับใส่ไข่แดงนี่ค่ะก็คือจุ๊บจะผสมส่วนผสมจะมีไข่แดงผงชาเขียวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงคัสตาร์ดค่ะรวมกันไว้ในนี้เลยพออันนี้เริ่มอุ่นได้ที่แล้วอะค่ะเราก็จะเทนมผสมลงในนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเทกลับเข้าหม้อนั่นเองอันนี้ก็จะมีไข่แดงนมอย่าให้ร้อนมากนะคะให้พออุ่นๆแบบขึ้นไอเล็กๆก็พอห้ามเดือดอะค่ะตามด้วยแป้งคัสตาร์ดแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายจุ๊บแนะนำใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพราะว่าถ้าใส่ในขั้นตอนแรกแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราไม่คนเลยตัวไข่อะค่ะเวลามันโดนน้ำตาลทรายแล้วมันจะเป็นริ่มอะค่ะพอเวลาเราทำเป็นไส้คัสตาร์ดไส้คัสตาร์ดก็จะเป็นก้อนๆนะคะเนี่ยค่ะคนเขาให้เข้ากันแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็รอตัวนมกับวิปปิ้งครีมอุ่นค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะตัววิปปิ้งครีมของจุ๊บค่ะก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะนำตัวนี้เทใส่ลงนี้ในไข่แดงค่ะแล้วก็คนเขาสักพักเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทเขากลับนั่นเองนี่เดี๋ยวจุ๊บค่อยๆเทอันนี้รบกวนค่อยๆเทนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเราเททีเดียวจะทำให้ไข่สุกได้
เนี่ยค่ะพอคนเสร็จแบบนี้แล้วก็เทกลับเข้าหม้อได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟกลางค่ะจนกว่าตัวมันจะแข็งอะค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะตอนนี้ส่วนผสมของจุ๊บนะคะก็ได้ข้นขึ้นเป็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะคนจนให้มันเนียนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเนยจืดลงไปค่ะโอเคค่ะพอส่วนผสมเนียนแบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะจุ๊บก็จะใส่ตัวเนยจืดลงไปเลยแล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะโอเคค่ะพอจุ๊บคนจนเนียนแบบนี้แล้วนะคะจุ๊บก็จะนำไปแช่เย็นให้เสร็จตัวค่ะก็จะเนียนเป็นประมาณนี้เลยโอเคเสร็จแล้วจุ๊บก็จะนำใส่ตัวถ้วยค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปเข้าช่องเย็นนะคะมันจะเย็นเร็วขึ้นแล้วก็คนเขาให้มันเนียนเนี่ยค่ะให้ได้แบบนี้เลยแล้วเราก็จะเอาแรปค่ะแปะข้างหน้าเอาไว้แล้วก็แช่เย็นไว้ค่ะให้เสร็จตัวเนาะแต่ก่อนแช่เย็นเดี๋ยวเราจะพักให้มันหายร้อนก่อนค่ะประมาณ 5-10 นาทีค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนอื่นกันเลยค่ะตอนนี้นะคะตัวทาร์ตที่จุ๊บได้แช่ฟรีซเอาไว้ค่ะก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะก็แข็งแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเอาตัวคัสตาร์ดค่ะที่เราได้แช่เย็นไว้เหมือนกันนำมาบีบใส่ในตัวทาร์ตอันนี้ค่ะอันดับแรกจุ๊บก็เอาอันนี้ออกจากตู้เย็นแล้วก็ดึงแรปออกก่อนค่ะแล้วก็เอาช้อนตักมันออกมาก่อนครึ่งนึงประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็คนเขาให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวอะค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะบีบตัวคัสตาร์ดลงไปโอเคค่ะพอจุ๊บคนเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะจุ๊บก็จะใส่ถุงบีบเลยค่ะโอเคค่ะจุ๊บบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจุ๊บก็จะเกลี่ยให้มันเรียบเท่ากันก่อนพอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวจุ๊บก็เอาแช่เย็นก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะจุ๊บก็ได้เอาตัวทาร์ตนะคะออกจากตู้เย็นแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาตัวนี้นะคะออกจากพิมพ์ก่อนโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวโอริโอมัทฉะทาร์ตนะคะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนค่ะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ